เอ่อขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่เสียเวลามาวันนี้คนเยอะมากเอ่อไอไอ speak Thai first นะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ที่ทุกคนมานะครับเอ่อวันนี้ชื่อนิทรรศการชื่อสุนทรียศาสตร์แห่งการดำรงอยู่ก็ผมจะเกริ่นนำนิดนึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าจะได้ตามทันอย่างแรกก็คือผมจะฉายหนังซึ่งทำสารคดีประมาณ20นาทีให้เราเข้าใจว่าที่มาคืออะไรเนาะคือผมได้แรงบันดาลใจจากครอบครัวของคุณโลเลเนาะโลนินแล้วก็คุณแพรแล้วก็น้อง2 คนแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากโจ้ทะเลแล้วก็พวกกาวิตี้อเล็กขอบคุณที่มานะแล้วก็มือบอลแล้วก็ไอ aesthetic of being เนี่ยผมรู้สึกว่าอ่ามันจะขาดไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่เข้าใจการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติแบบสันติแล้วผมก็นึกถึงเคนซังแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้เขามาทอล์กว่าจุดเปลี่ยนที่เขาเป็นวิถีชีวิตแบบเหมือนกึ่งฤาษีกึ่งศิลปินกึ่งหลายๆอย่างมันเป็นยังไงแล้วผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเราเพราะว่าปกติเราก็จะอยู่แบบเหมือนศิลปินในระบบเนาะแต่เคนซังเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นวิถีชีวิตไม่ใช่ศิลปินแล้วเขาก็ตอบหลายๆอย่างได้ดีมากซึ่งเราควรดูหนังก่อนหรือทอล์กก่อนดีดูหนังก่อนเนาะแล้วค่อยมีคำถามค่อยถามเคนซัง so I just introduce everyone about this exhibition how I inspire so I inspire from Lole family and the kid and pair about love and care of their family and to their artwork and then inspired by Joe. He's a graffiti artist and many artists like Murbon and Alex Fest. So when I was in Bangut, Bangut, so I have talking and discuss with them about working with social and graffiti, and so inspire me. And the most inspired is I'm thinking about the way you live at the harmony and not just be artist but the way you kind of decide to live like art and art and the way of living. So everyone want to see the film first and you talk after. Okay. What do you think? You see the film first. So we see the film and just welcome you. You want to say something before the film? I better see the film first, no? Okay, because he didn't see the film also. Okay, so please see the film, and then we can talk later. So you can sit. Okay. Yeah. อันนี้จะบังไหมครับเดี๋ยวอภิเป็นศิลปินที่จะมาแจมเป่าคุยกับเคนซังเนาะลืมแนะนำโทษทีอ่ะเรา move this ช่วยกันยกอันนี้ไปตรงกลางได้ไหมครับน้องพลอยเปิดหนังได้เลยครับอาจารย์นั่งเลยค่ะบังไหมจะอยู่รอไหมอยู่รอบังไหมเอาไว้ที่บังเมื่อวานที่เกิดเป็นเราก็บอกเราเอาคุยกันเราเคยที่ได้จัดผมกำลังทำงานเรื่องการสืบค้นตัวเอง แล้วก็ตอนนี้เป็นโปรเจกต์ที่13ที่กำลังจะแสดงเรื่องสุนทรียศาสตร์แห่งการดำรงอยู่แล้วผมก็คิดถึงการดำรงอยู่ในฐานะศิลปินน่ะที่ผมมองย้อนตัวเองกลับไปเนี่ยผมรู้สึกว่าการดำรงอยู่เนี่ยมันจะปราศจากความรักไม่ได้
แล้วผมคิดว่าพอเราโตขึ้นหรือเราถูกเลี้ยงดูด้วยวัฒนธรรมหรือกฎหมายสังคมความรู้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหลงลืมมันไป แล้วก็คิดถึงผลประโยชน์ว่าเราทำแล้วเราจะได้อะไรไอ้ความรักมันเลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกร้องการตอบแทนไอ้การรักความรักที่เหมือนแสงแดดพระอาทิตย์ให้เราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์ แล้วผมคิดว่าอันนี้มันคือหัวใจหลักของการมีชีวิตอยู่ไอ้ทัศนคติที่เรามองเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความเมตตาความอบอุ่น ความแบ่งปันอะไรแล้วมันเริ่มจากครอบครัว สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของเราในวัยเด็ก และสิ่งเหล่านี้ผมมาพบครอบครัวของโรเลของคุณแพงของน้องโรมันกับนินจา คือผมไปดูบทสัมภาษณ์ของคุณอุ๋ยบูดาเปสต์ คุยกับอุ๋ย ที่เขาเคยสัมภาษณ์น้อง แล้วผมว่าผมประทับใจในสิ่งที่น้องเขาตอบเรื่องความสัมพันธ์ หรือการเลี้ยงดู หรือการที่เขาอยากจะดูแลพ่อแม่ให้เขาโตขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสัญญาไว้ก็คือสัญญากับน้องไว้ก็คือสมมติพ่อแม่เกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้หรอกว่าพ่อผมจะหยุดวาดรูปเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าถึงเวลานั้นอ่ะ ผมจะไปช่วยแม่ทุกอย่าง พ่อแม่น้องด้วย ผมบอกน้องแล้วว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราช่วยได้เพราะฉะ ทำ นั้น ไมไม่ใช้เองคนเดียวอะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าผมใช้เองคนเดียวอ่ะคนเดียวมันก็ได้อะแต่ว่าพ่อแม่ผมอ่ะดูแลผมมาตลอด แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมอยากจะขอบคุณอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าเด็กเขามีความกตัญญูแล้วก็พอเราเริ่มเข้าไปดูในงาน Instagram เขาหรือ Facebook อะเราจะเห็นความสัมพันธ์ที่เขามีกับลูกเนาะการเล่นดนตรีด้วยกันการเต้นด้วยกันการเขียนรูปด้วยกันการอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมขาดหายไป มันก็เลยทำให้ผมเห็นชัดขึ้นเมื่อเรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วยความรัก จริงๆแล้วจะบอกว่าครอบครัวก็ไม่ได้สมบูรณ์คุณพ่อคุณแม่ในที่สุดคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกันด้วย แต่ว่าเราก็พอเราเห็นแบบนั้นเราเลยมองว่ามันมีเรื่องดีๆได้นะแล้วเราก็คิดดีได้คือเราแค่ปฏิบัติต่อคนอื่นที่มันจะไม่สร้างอะไรให้มันเป็นภาระอีกถ้าเราทำตัวเป็นปัญหาก็เพิ่มขึ้นในโลกนี้นะที่ผมคิด แล้วทัศนคติอย่างเงี้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เราเป็นเด็กเลยเหรอหรือว่าเราเพิ่งมาเป็นเลยเพราะผมอายุ60ผมยังไม่เป็นเลย ผมยังอยากทำอะไรผมก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอยากคืออาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหลังจากมีแฟน เพราะว่า ผมคิดว่านะผมว่ามัน หรือหลังจากสูญเสียคนที่เรารักแล้วเราเลยเริ่มรู้สึกกูต้องปรับหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็แต่มันอาจจะสายเกินไปว่าอายุ60แล้วเพิ่งมาสมบูรณ์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่พี่ นี่ จริงผมว่าพอมันคิดถึงคนอื่นเยอะกลายเป็นว่าตัวเราแบบน้อยตัวเราน้อยลง ทุกวันนี้เวลาไปนั่งด้วยกัน3 คน 4 คนเนี่ยบางทีผมไม่ได้พูดอะไรเลย ฟังนั่งฟังก็คุยกันฟังหัวเราะบางทีเหมือนคนไม่ได้พูดเลยผมว่าความสัมพันธ์บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการพูดเหมือนเธอรักฉันไหมฉันรักเธอไหมสมมตินะแล้วก็แสดงออกไปเลยดิ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตลกมากพี่โรเลเนี่ยคือเขาอาจจะดูใจดีซอฟต์อ่อนโยนแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยกับพ่อเขาในความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้เดินไปกอดกันนะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะแบบแสดงความรักกับลูกมันเป็นสิ่งใหม่มากเพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้รับแบบนั้นพายก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องคิดก่อนว่าเนี่ยลูกเราเองเราจะกอดเขากอดเลยนี่ลูกเราเองเราอยากหอมเราหอมเลยลูกเราเองแล้วพอโตขึ้นสักนิดนึงเขาเริ่มคิดละเขาจะให้เราจับมือไหมตอนโตอะไรเงี้ยใช่คือเขาจะเป็นคนคิดอะไรเงี้ยแล้วแพทก็บอกว่าโรจันก็จับก่อนเลยแล้วแบบถ้าเขาไม่เอาออกก็ไม่เป็นไรก็คือใช้วิธีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ฮะทำให้เขาแบบแฮปปี้ถ้าเห็นเขายิ้มเราก็มีความสุข คือมันไม่ใช่แค่พ่อกับแม่หรือพี่กับน้องแต่มันมีความเป็นเพื่อนระหว่างพ่อกับแม่พี่กับน้องมันแสดงออกมาถึงคุณค่าของความงามของความสุขในการมีชีวิตอยู่
แต่เชื่อเถอะคนเราเวลาเราแบบนี้เราต้องมีอัตราตัวเอง ซึ่งบางทีเราก็พลาดบางทีเราไปดุลูกผมครั้งหนึ่งนะโรมันเด็กอยู่ประมาณแบบ3 ขวบโรมันก็เล่นอะไรเงี้ยแล้วผมทำเงี้ยเหมือนการแสดงเหมือนอะไรไม่รู้เพราะที่ผมโรมันหยุดได้แล้วโรมันทำไงวะโรมันก็ตอนนั้นเขาเรียกผมว่าโรเลหยุดได้แล้วผมแบบเฮ้ยคือสิ่งที่เราทำเขาทำเพราะว่าเขาเห็นเราทำแล้วมันก็เป็นข้อคิดให้เรา เพราะฉะนั้นเราอยากให้เขาเป็นไงแล้วก็เป็นอย่างนั้นดีไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราทุ่มเทเวลาเยอะๆกับลูกเนี่ยมันจะสบายเราภายหลัง พ่อแพรก็พูดมาคำหนึ่งว่า วิธีการเลี้ยงลูกนะพ่อแพรพูดสั้นมากเลยป๋าบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกมีความสุขและเรามีความสุขแพรก็เลยใช้อันนั้นตลอดชีวิตแพรเลยในการเลี้ยงโรมันและนินจามันเป็นเรื่องของการบาลานซ์ระหว่างเรากับลูกเจอกันตรงกลางตรงไหนดีบางทีเขาพูดกับแพรบางทีแบบเฮ้ยแม่แพรก็จะบอกว่าแม่เป็นแม่ที่ให้ความเป็นเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนเพราะฉะนั้นพูดจาอะไรก็ตามต้องมีความเคารพแต่ไม่ได้หมายถึงว่าโหต้องกลัวแต่หมายความว่าต้องให้ความเคารพพ่อแม่การที่เราทำแบบนั้นมันจะทำให้เขารู้สึกว่ามีแบ็คที่สำคัญอยู่คนหนึ่งเวลาเขาล้มลงมาเขาจะมีแบ็คคนนี้รับอยู่แล้วเขาจะมีความมั่นใจถ้าเขารู้สึกว่าเราเท่าเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะปรึกษาเราทำไมบางอย่างที่เราไปเห็นข้างนอกมาเราไม่รู้คืออะไรเราก็กลับมาถามแม่ได้เพราะเหมือนแม่เราผ่านเรื่องราวหรือพ่อเราผ่านเรื่องราวมาเยอะมากเลยครับเราต้องนิดนึงเลยขึ้นมานิดนึงให้เขารู้สึกว่าโอเคเราปรึกษาแม่เราได้ทุกเรื่องเพราะแม่เราจะเจ๋งมากบางอย่างผมก็ไม่เชื่อผมก็อยากไปหาแบบตามที่ผมคิดเองแต่ปรากฏว่าสิ่งที่พ่อแม่พูดมามันก็เป็นจริงครับเหมือนเราอาจจะคิดว่าพ่อแม่เราอาจจะตามทันเราหรือเปล่าแต่จริงแล้วพ่อแม่เราเนี่ยเจ๋งมากเลยแล้วเรื่องงานศิลปะมันเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นก็คือเหมือนผมเนี่ยมีจินตนาการสูงมากเลยแล้วก็ผมไม่อยากเก็บผมอยากจะปล่อยมันไปตอนแรกผมก็ใช้วิธีเล่นของเล่นก่อนเล่นของเล่นที่มันต้องใช้มือครับแล้วก็คิดในการสร้างมันขึ้นมาสักวันหนึ่งผมลองพัฒนาไปเป็นปั้นบ้างครับก็ทำหลายอย่างเยอะมากเลยครับจน the final คือผมวาดรูปครับเวลาดูงานศิลปะผมเนี่ยจะมีเส้นเด่นก็คือเส้นหนาของผมครับเวลาผมเขียนเนี่ยมันจะมีเส้นหนามากเพราะว่าเหมือนอยากไปเล่นจังเลยทำยังไงให้มันเสร็จเร็วแล้วพักก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องทำเสร็จเร็วถ้าบอกทำกี่วันก็ได้เขาก็เลยคิดว่ามีเทปไหมพ่อแล้วเขาเอาเทปตึ๊ดแล้วลงสีดำทีเดียวเขาก็ตากมันเสร็จแล้ว พอแกะมาเขาก็แบบมันชอบมากรู้สึกเท่มากอะไรเงี้ยพักก็เลยแบบดีอย่างเงี้ยดีผมว่าถ้าคุยกับเรื่องผลงานแต่ละชิ้นมันซ่อนสิ่งที่เราหนักๆอยู่ข้างในแต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยผมว่าถ้าเรายิ่งทำให้มันดาร์กไปอีกนะตัวเราเองเราก็อาจจะแย่แล้วคนอื่นดูงานก็ไม่รู้ว่าอาจจะสะใจแต่ว่าเราทำงานศิลปะเราอยากให้โลกสงบสุขอยากให้คนพูดจากันเพราะพอพูดไม่เพราะอีกคนนึงก็ไม่พอใจแล้วมันเมื่อไหร่มันจะคุยกันได้ถ้าเราจริงใจกันเหมือนในบ้านเนี่ยถ้าเราแบบพูดเพราะๆกันนะสังคมเล็กๆพูดเพราะแชร์กันพูดกันดีๆทำความเข้าใจความต้องการแต่ละคนมันก็เป็นสังคมที่ดีแล้วการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าการที่แพรทำกิจกรรมต่างๆลูกทำไมแพรต้องถ่ายรูปตลอดเวลาโอเคจริงๆเราทำไม่ได้จะส่งภาพถ่ายให้เขาแต่แพรแค่คิดว่าการบันทึกสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นมรดกของแพรให้เขาแพรคิดว่าเราควรจะต้องมีหน้าที่สร้างความทรงจำที่ดีให้เขาเอาไว้ทีนี้พอเด็กทุกคนเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับเมมโมรีที่ดีมันจะมีความหนาแน่นในจิตใจมากพอที่เขาจะสามารถแชร์ให้คนอื่นก็ได้คือน่าสนใจมาก
ลูกชาย2 คนนะในฐานะเป็นตัวแทนของความรักของครอบครัวที่ผลิตเด็ก2 คนนี้ขึ้นมาแบบนี้ผ่านดนตรีผ่านศิลปะ แล้วผมว่าครอบครัวและความรักมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้สังคมที่อยู่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มาเจอโจ้เจองานข้างถนนเนาะที่ผมเดินรอบเมือง แล้วผมก็เจองานคุณเต็มไปหมดเลยแล้วเรารู้สึกได้ถึงความรักในงานมันส่งผ่าน ช่วยพาไปดูชิ้นนี้ผมประทับใจมาก ชิ้นเนี้ยมันทำให้ผมเนี่ยเห็นตัวคุณเนี่ยผมชอบมากเลยชิ้นเนี้ยช่วยอ่านให้ฟังได้ไหม จงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากขึ้น มีสติที่ดีในยามที่เจอตัณหา มีการอภัยที่งดงาม มีจิตแบ่งปัน ผู้คนที่ทุกข์ยากเมื่อมีมากๆ หยุดขีดเขียนที่ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ไม่คิดในสิ่งที่แย่ เอาความแย่เปลี่ยนเป็นความสดใสในใจ ด้วยเส้น สีกับจิตบริสุทธิ์ ด้วยจิตสะอาดด้วยใจจากสัญชาตญาณของกู คือสำหรับผมเนี่ยเขาซินเซียไม่ใช่คนที่ซับซ้อนคิดแบบนักธุรกิจ คิดแบบศิลปินที่จะทำให้ดัง มีเลเยอร์ในการโปรโมตตัวเอง ถ้าคนอยากจะดังในโลกศิลปะแพทเทิร์นมันมีอยู่ในประวัติศาสตร์มันจะมีแพทเทิร์นว่าต้องทำยังไงแต่เขาไม่ใช่คือทุกคนรู้เขาหมดบ้านอยู่ไหนอะไรแล้วแต่เขาก็ยังเขียนเพราะเขาไม่คิดว่ามันผิดไงเขาคิดว่าเขาทำให้มันสวยงามขึ้นคือศิลปินมันป่วยทุกคนอะคือมันมองโลกไม่เหมือนคนปกติมันมีความละเอียดอ่อนแล้วผมสัมผัสได้เวลาผมคุยกับเขาเนี่ยผมสัมผัสถึงจิตที่เขาละเอียดอ่อนเนาะแล้วผมยังนึกว่าเขาเนี่ยมีปัญหาครอบครัว ก็ไม่ได้ หรือเราขาดความรักในครอบครัว ไม่ ไหม ไม่ผมความรักผมเต็มเปี่ยมผมเลยกล้าเอาไปแบ่งความรักความรู้สึกดีของผมให้คนอื่นได้เห็นนะพี่แต่ส่วนตัวผมวาดหัวใจเพื่อผมสื่อถึงว่าแบบคนอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเรารักได้เยอะๆเรารักได้มากเท่าไหร่เราจะยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นนะพี่เราเข้าใจโลกเข้าใจสรรพสิ่งอย่างเงี้ยเรารักความสะอาดเรารักต้นไม้เรารักขยะชิ้นนี้ผมสามารถมาทำอย่างนี้ได้คืออันนี้คือความรักในมุมมองผมเนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงสื่อพี่ผมก็จะแบบใช้สัญชาตญาณตัวเองใช้ชีวิตตัวเองแบบตัดสินแทบทุกอย่างที่เราลงไม้ลงมือทำจับมันขึ้นมาทำอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความรักของผมที่ผมวาดหัวใจไปเต็มเมืองเลย แสดงว่าไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาว ไม่ใช่เป็นความรักของมนุษย์เนี่ยเพราะผมมองว่าทุกวันนี้มันปัญหามันเยอะมากมันความขัดแย้งมันเยอะมากมันกลายเป็นการแบบแข่งขันหรือเปล่าการอะไรที่แบบกูต้องชนะมึงกูต้องที่หนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่าอย่างผมไม่เคยคิดอย่างนั้นไงพี่ผมไม่เคยคิดจะไปแข่งกับใครอะแล้วพอคุยไปลึกๆเราถึงรู้ว่าอ๋อเขาโดนสังคมที่ไม่ยุติธรรมรังแกเขาตั้งแต่เด็กผมโดนข้อหาร่วมกันปล้นแต่ไม่ได้ปล้นผมเป็นคนนั่งหน้าสุดเพื่อนอีก2 คนเป็นพี่น้องกันนั่งหลังเราเป็นคนจ่ายตังค์จ่ายแบงก์กาโม่เราก็ตกใจแล้วทำไมมันรีบถอนวะวงไฟไม่เปิดเงี้ยที่ไหนได้แท็กซี่เขาเห็นว่าเพื่อนเอาหยิบปืนออกมาเล่นก็เลยเข้าไปติดแต่ตอนที่ติดเนี่ยผมสู้คดีผมไม่ได้ปล้นพอ10 เดือนปุ๊บเขาก็ตัดสินยกฟ้องแล้วเปลี่ยนเป็นคดีช่อโกงช่อโกงเหมือนยังเอาแบงก์กาโม่ไปให้ใช่อันนี้โดนคดีนี้ก็เลยรับสารภาพไปแล้วก็โดนเพิ่มอีก3 เดือนแล้วก็จบแล้วออกมาก็จากนั้นผมหยุดสิ่งที่มันจะทำให้ผมเสี่ยงเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพราะผมรู้สึกแบบมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเลือกได้อยากเข้าไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้สำหรับผมเนี่ยถ้าเราไม่เปิดพื้นที่เรียนรู้หรือรับฟังคนที่เราตัดสินว่ามันไม่ดีเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แฟร์แล้วผมว่าคุณค่าหลายๆอย่างในงานเขาหรือเขาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เข้ากับระบบระเบียบวัฒนธรรมของสังคมของกฎหมายและไม่มีพื้นที่ให้เขาระบายออกแต่เนี้ยถ้าผมไม่มีประสบการณ์แบบเนี้ยผมก็จะอ่านไม่ออกจะไม่เข้าใจเนี่ยผมถึงยืนยันว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเนี่ยหรือว่าเชื่อในงานเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเพียวของผมแล้วมันสะท้อนสมัยที่เราเป็นเด็กแล้วมีปัญหาแบบเนี้ยเหมือนกันเลยผมถึงรักงานเขามาก
each time I see it in the city, I think it's amazing. When I look at his pictures, I always have a smile in my heart. They have always a meaning and they are so full of life. And why you make this book? Because many of his artwork is now actually going to be demolished. And I wanted to have it on paper and to preserve it. ตอนแรกที่เรามองเนี่ยเรามองในฐานะคนสร้างงานศิลปะที่มันมีเสรีภาพ แต่เราลืมไปคิดถึงว่าคนปกติที่เขาไม่เข้าใจเรามองว่ามันเป็นการทำลายทรัพย์สินของสาธารณะอะไรแบบเนี้ยในมุมเนี้ยผมก็ไม่เคยคิดตอนแรกเนาะจนกระทั่งมันมีเรื่องในปลาฉลาม เพราะว่าปีที่แล้วที่มีเรื่องคุณไปทำร้ายสครับเจอร์ ครับ ฟันปลาฉลามหักแล้วเอาสติกเกอร์ลูกตาไปติด ช่วยพูดหน่ ป อย ระมาณ ว่ามัน เที่ยง เกิด ๆ จากอะไร พี่ก็ขับรถไปกินข้าวเสร็จก็ขับไปกับแฟนไปดูพาอยากให้เขาไปดูรูปปั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราเห็นวิธีการของเขามันประมาณอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์ที่เขามาติดตั้งอ่ะพอไปเห็นปุ๊บ อืม มันก็เป็นแบบมันหล่อพี่ อ่า แล้วก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราอยากแปะสติ๊กเกอร์ อ่า ประมาณชั่วโมงอ่ะเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องก็คือแบบมีคนโทรมาแบบเอ้ยโจ้ไปทำอย่างนี้หรือเปล่าแบบ แล้วก็ไอประชาชนหัวหินก็เริ่มเอาลงไออินเทอร์เน็ตเลยครับ อ่า มันก็ กลายเป็นว่าคุณเป็นคนไปทำร้ายฟัน ใช่ทำลายฟันแล้วเราก็ไปวาดอันนี้คือข้อเบื้องต้นที่เขาคิดกับผมแบบนี้ อ่า แล้วประมาณ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่สติกเกอร์ แล้วผมก็ไม่ได้หักด้วยมันหักอยู่แล้ว มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาเทศบาลให้คุณลบงานใช่ไหม คิดว่ามีส่วนครับคิดว่า ใช่ไหม มันน่าจะเชื่อมโยงกันผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่พวกเขาไงฮะเขาก่อเรื่องกันขึ้นมาเองแล้วเขาก็มาโยนให้งานของผมที่มันโคตรบริสุทธิ์ที่ผมทำมันด้วยความรู้สึกของผมที่แบบผมรู้สึกกับมันจริงๆอะแล้วเขาก็นึกออกไหมคือพูดมันยังไงคนออกไปลบงานตัวเองอะพี่ อืม แต่ตรงนั้นผมไม่เสียใจนะมันเสียใจนิดหน่อยแต่ทุกวันนี้เสียใจมากๆคือว่าพวกคุณยังพาเด็กๆน้อยๆไปลบงานเนี่ยนะเด็กมันไวสุดอะพวกคุณลากเขาไปได้ยังไงอะคุณปลูกฝังให้เขาเกลียดเรื่องพวกนี้เหรอพวกคุณดีกันแล้วเหรอ อืม นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึก อืม เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจงานคุณหรือไม่เข้าใจคุณ เพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์แบบคุณไงแต่ผมเนี่ยมีเนาะผมเป็นคนที่แอนตี้สังคม เกลียดสังคมรู้สึกสังคมมันโหดร้ายหรือมันไม่ยุติธรรมมันอะไรมีแต่คนตอแหลมีแต่คนพูดหน้าไหว้หลังหลอกพูดอย่างทำอย่างเนี่ยในความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นจริงๆในวัยนั้น แล้วเราก็ไม่เข้าใจ แล้วเราก็จะพูดขวานผ่าซากทำให้คนเจ็บปวดทำให้คน ผมเคยเป็นพี่ผมเคยเป็นผม ใช่ ผมปกป้องตัวเองด้วยวิธีนั้นเลย ผมเนี่ยเพื่อนฝูงไม่มีใครคบอะไรนะในช่วงนั้นไม่มี ผมก็ไม่มีเพื่อนในยุคนั้นนะเพื่อนน้อยมาก ยุคน่าจะปี 92 93 ที่ผมกลับจากอเมริกาใหม่ๆก็เป็นคนก้าวร้าวเลยแหละในวงการศิลปะเนี่ยเขาจะรู้จักผมว่าก้าวร้าวอย่างนี้ถ้าผมไม่ประสบความสำเร็จแบบทุกวันเนี่ยอดีตของผมก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่ แต่ทุกวันนี้มัน30 ปีแล้วผมประสบความสำเร็จในโลกศิลปะ ครับ สิ่งที่ทำมากลายเป็นสิ่งที่เฮ้ยน่าศึกษาว่ามันทำอะไร แล้วผมคิดว่าวันหนึ่งโจ้ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้สังคมจะไม่เข้าใจ เพราะสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในมากๆ แล้วสังคมเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้วอ่ะเขาสนใจอย่างว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยังไง หาเงินยังไงซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขาคือโลกมันทำให้เป็นอย่างนั้นเป็นวัตถุนิยม คนตกงานตั้งเท่าไหร่คนลบกันคนไร้บ้าน คนไม่มีบ้านจะอยู่ทั่วโลกเยอะแยะไปหมดตอนนี้แล้วทำไมเขาต้องมาใส่ใจกับเรากับศิลปะอะไรแบบนี้ซึ่งเขายังไม่มีข้าวจะกินแล้วผมว่าเราเป็นกระบอกเสียงแบบนั้น การพูดถึงในจุดที่มันฝังอยู่ในจิตไร้สำนึกของคน หรือเป็นสิ่งที่สังคมมันขาดหายไป หรือว่าละเลยในการให้ความสำคัญ แล้วผมว่างานอย่างเงี้ยงานของโจ้หรืองานของศิลปินอีกหลายๆคนไม่ใช่แค่โจ้เนาะที่พยายามจะพูดถึงความรักความสงบความสันติอย่างเงี้ยผมว่าศิลปินเนี่ยมันถูกเกิดมาเพื่อตรงเนี้ย
ผมคิดว่าผมเข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านการเห็นเขาดังนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอตัวนี้ไม่ได้นำเสนอในแง่ของดีหรือไม่ดี ผมพยายามจะพูดถึงธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยในวัยต่างๆมันเหมือนโลกที่มันอยู่ในครอบครัวของเรา แล้วก็โลกที่เป็นสังคมคือโลกของเรา การที่พยายามจะเข้าไปอยู่กับกฎเกณฑ์ธรรมชาติหลอมรวมกับมันไม่มีเรื่องของความถูกความผิด ไม่ใช่เป็นเรื่องของความดีหรือความเลวแต่มันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติที่มันมีทั้งดีและเลวเกื้อหนุนกันคือแล้วผมคิดว่ามันแสดงออกมาในวิถีชีวิตของเคนซัง Japan we can practice. Anytime I see you, Yeah. I learn many things. Yeah, good. No, I'm seriously. I've Yeah, learned yeah, anything, and I paint about this. มันเป็นภาพที่ผมเขียนเคนซังนั่งเสวนาที่เขาพูดเรื่องความว่างเปล่า ว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไร หรือว่าเขามีแต่ความว่างเปล่า แล้วอยู่ด้วย donation ผมก็เลยถามเขาเอาแล้วทำไมคนเขาต้องให้คุณ เขาบอกว่าทุกคนมีเยอะแล้ว สิ่งที่คนไม่มีคือความว่างเปล่า แล้วเขาต้องการความว่างเปล่าก็เลยมาหาเขา แล้ววันที่ผมรู้สึกว่าผมว่างเปล่า ผมก็เลยนึกถึงคำพูดเขา แล้วพอดีวันนั้นมีครอบครัวเขามาเยี่ยมจากต่างประเทศ ผมก็เลยไม่ได้คุยนาน ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับแล้ว เขาบอกเขาจะมาอาบน้ำที่นี่ทุกวัน วันรุ่งขึ้นตอนเช้าผมก็มานั่งคอยเขา6 โมงรอเขาเกือบ7 โมงกว่าเขาถึงจะมา แล้วพอผมบอกเฮ้ย Good morning อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เดินไปเลย เขาก็เหมือนกับแบบไม่ได้ทักอะไร แล้วผมก็บอกว่า I'm waiting for you แล้วเขาบอกว่า Don't wait And from that moment, I really understanding because whole my life is waiting. That's what it's like make me enlightened about don't wait. Because you said it's the philosophy of last hippie or something you call No, this is a very basic, no? Basic of human life. about what? No wait. So waiting, Yeah, it's a cause of disappointment. yeah, Every time. You don't need to wait. We don't need to wait because it just happens every time correctly. right. So if you wait, happening never happen like you expect, Mhm. then you get very disappointed. If I don't wait, everything just happen. So my feeling is just happen, no? But if I wait, oh, he's not coming. Appointment 3 o'clock, 3 o'clock, 3 o'clock, 3 o'clock. Oh, already 4 o'clock. My God, 5 o'clock, I say very dirty word, fuck off. Right? Mhm. If I don't wait, nothing else. Oh, he just come. Okay, oh, nice. You come here, nice. Let's have a tea. Right. Everything, not only inside me, it's a whole cosmic. Without waiting, it's just happening. That's why when I'm thinking about the project of aesthetic of being, I'm thinking about that conversation and that moment. In Japanese style, we feel being. That is all being is different forms, but every being is God. So I just feel more and more, oh, this is like becoming like a friend. When you are a kid, any other being different than you are kind of toy, imitation or believing no sense, Slowly, slowly understanding, oh, being is like same like me.
I think when you become very, very good friend of all the being, which is a different kind of type of God form, if you are friend, insect, and all being, if you are friend, you are in peace. This is the first entrance of the happiness. Yeah? Happiness that we never imagine. What is the happiness? แม้วิธีคิดของเคนซังเนี่ยมันคล้ายๆผมในวัยนี้ก็คือการหาสัจจะแล้วผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสาระที่ทำให้ผมนึกถึงสภาวะธรรมที่ผมเจอเขาแล้วก็พูดถึงความไม่มีอะไรความว่างอยู่ด้วยโดเนชั่นคล้ายๆพระเลยมันเป็นชีวิตในวัยเด็กที่ผมเคยฝันที่อยากจะบวชอยากจะเป็นแบบนี้ผมเลยสัมผัสได้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นความฝันของผมในวัยหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแล้วผมอยากใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นหรือไม่เป็นผมคิดว่าชีวิตมันจะนำพาเราเองแค่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองเคารพคนอื่นเราไม่เบียดเบียนคนอื่นผมคิดว่าตัวนี้มันจะนำพาให้ผมไม่ว่าผมจะเป็นฤาษีเป็นพระหรือเป็นศิลปินหรือเป็นขอทานหรือเป็นอะไรผมคิดว่าผมยอมรับมันแล้วเราจะซื่อสัตย์กับตัวเองเพื่อเข้าใจมันเพื่อเข้าใจความจริงแล้วผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมีค่ากับมนุษย์ทุกคนไม่ใช่กับผมคนเดียวนะแล้วคุณค่าของมันเนี่ยคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติและซื่อสัตย์และไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่นเพราะผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นคุณค่าของศิลปะในการดำเนินชีวิตอยู่มันทำให้ผมเข้าใจว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ทำงานมันก็เป็นวิถีของธรรมชาติอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้ขึ้นหรือไม่ได้ตกเขาไม่รู้ว่าเขาทำประโยชน์ให้กับต้นไม้ให้กับโลกใบนี้ให้ความอบอุ่นกับมนุษย์เนาะมันเพียงแค่มีอยู่เพียงแค่ดำรงอยู่มันไม่ได้คิดว่ามันทำหรือไม่ทำอะไรมันเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันโดยธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นจากดวงอาทิตย์ที่มันไม่มีวันหยุดเปิดไฟหน่อยนะครับรบกวนยกอันนี้ออกไปคุยกับเป็นสังคิสครับก็คุณเจ้ยอาจจะช่วยแปลใครอยู่ข้างหลังจะนั่งข้างหน้าได้นะครับตรงกลางนี่ยังว่างเอาบอร์ดเอาหมอนเดินเข้ามาได้นะครับผมพูดภาษาไทยเนาะแล้วคุณเจ้ยแปลได้แล้วแต่ก็ thank you เคนซัง Oh, was very nice. I enjoyed very much. and The thank movie. you for give interview Oh, I'm very shy. Feel shy. ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวครอบครัว Family โลนินหน่อยยืนหน่อยได้ไหมครับเนาะต้องขอบคุณ
ผมจะบอกเวลานิดนึงว่า เดี๋ยวเราจะคุยกันถามนิดหน่อย แล้วก็ถ้าเขายอมเป่าขลุ่ยให้เราฟังนะแล้วผมเชิญอภิช่วยแจมเมื่อกี้เขาขึ้นไปฝึกกันนิดหน่อยละแล้วหลังจากนั้นเราจะเบรกนะครับ แล้วก็ทานอาหารว่าง แล้วก็จะกลับเบรก20 นาที แล้วก็ครอบครัวเขาจะเล่นดนตรีให้เราเป็นเพอร์ฟอร์มดนตรีนะครับครอบครัวโลนินนะครับโอเคก่อนอื่นเมย์ตอนที่ผมอินเทอร์วิวเขาเนี่ยผมเจอเขาเมื่อ10 ปีก่อน10 กว่าปีก่อนแล้วเขาเคยเล่าสภาวะที่เขาคล้ายๆกับตื่นรู้แล้วเขาจากคนปกติก็กลายเป็นฤาษีหรือเป็นศิลปินหรือเป็นเล่ร่อนหรือแล้วเขาก็ไปอยู่ที่มูนวิลเลจ20 กว่าปีเนาะแล้วผมก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้สภาวะที่เขาปิ๊งแวบแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนจากทางโลกอะมาเป็นเหมือนกับฮิปปี้หรือฤาษีแต่ก่อนเขาก็เป็นคนปกติเนาะแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อินเดียเขาเล่าให้ผมฟังแล้วผมก็จำไม่ได้ชัดเจนแล้ววันที่อินเทอร์วิวเนี่ยผมถามเขาบอกว่าเขาไม่บอกเขาจะมาพูดวันนี้เนาะอันนี้ก็คือประเด็นที่ผมอยากรู้เพราะผมจำไม่ได้เพราะตอนนั้นคุยกันหลายเรื่องคุณเจ้ยแปลได้ไหมครับ So Carmen was saying that about 10 years ago he met you and you mentioned that you had this awakening moment in India at Moon Village right like before Moon Village before he come to Moon Village Moon Village นี่คือที่ไหนคะ Pai okay in India before you came to Moon Village in Pai this awakening moment when you decided not to be like just like us normal people but you wanted to be a hippie kind of like a yogi live a lifestyle of freedom he's been curious about what that moment was like and you told him he didn't want to ask you the question because he wanted you to explain the condition the situation what happened to every one of us here today Okay Sadikap I better explain my life a little bit short and quickly that when I was 20 years old finished the college in Japan Tokyo someone told me hey you are very good martial art practice. Why you don't become like a kickboxer? Because I was practicing Shorin Kung Fu in Japan at the college. And when college finished, เขาบอกว่าตอนที่เขาอายุประมาณ20เนี่ยนะคะเขาจะเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่โตเกียวเขาก็เป็นคนที่แบบแข็งแรงเล่นพวกแบบกังฟูมาพวกศิลปะการต่อสู้ก็มีคนถามเขาว่าทำไมไม่ไปลงลึกทางด้านนั้นเลยล่ะ Then I said, okay, I finished college now and I have nothing to do yet, so I might become a Muay Thai fighter. But before starting, I want to go Thailand to have a look. What is Muay Thai? เขาก็เพิ่งจบเสร็จเขาก็บอกตอนนี้ก็ยังไม่มีงานทำอะไรเขาก็เลยคิดว่าถ้าเผื่ออยากจะเป็นนักมวยไทยก็ต้องมาดูให้เห็นกับตาว่ามวยไทยเป็นยังไงเขาก็เลยตัดสินใจ That was 50 years ago when I was 20 and becoming 21. Then I took a boat which was a French boat was going from Yokohama to Marseille in France. And in the way they stopped Japan starting Hong Kong, Thailand, Bangkok, Singapore, and goes till France. This boat was a very, very cheap way to go traveling in that time, 50 years ago. ก็50 ปีที่แล้วพอเขาตัดสินใจว่าอาจจะเริ่มเดินทางเริ่มอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปขึ้นเรือลำหนึ่งออกจากที่ท่าเรือโยโกฮาม่าแล้วมันก็ไปสต็อปที่แบบฮ่องกงมาเมืองไทยไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งไปจบที่เมืองมาเซย์ที่ประเทศฝรั่งเศสเขาบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่มีคุณค่าแต่ว่าแบบด้วยราคาที่แบบถูกมากๆ Then I come to bottom class of the ship, first class, second class, and bottom class, but full of travelers.
this time, 92, 1972. And I saw these travelers first time in my life. I was 20 years old. I'm shocked. Oh, this is the people I have never seen before in Tokyo. Many people like go along here. Oh, and in my dormitory was 8 people on the bed. Then I was not enough speaking English, but slowly getting contact. These people are going around the world, and it shocked me very much. เขาบอกว่าเขาก็ตอนขึ้นเรือเนี่ยมันก็จะมีหลายคลาสนะแบบ first class คลาสธรรมดาแล้วก็แบบคลาสที่ถูกที่สุดเขาก็ไปอยู่คลาสที่ถูกที่สุดเขาก็ไปเจอคนที่เป็นพวกฮิปปี้อะเนาะปี1972คนก็แบบหนวดเครายาวอยู่กันแบบห้องแออัดมี8คนเขาก็อยู่ในนั้นพูดภาษาก็พูดไม่ได้แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าทุกคนพวกนี้ได้เดินทางมามากแบบมีประสบการณ์การเดินทางหลากหลายมาก And then suddenly I hear some Japanese speaking. Oh, I was in India last year. And suddenly 20, 30 beggars coming to me. And then I could not move. These people speaking. Then I just listen. Oh, India, so many beggars. Oh, very scared. But I want to go. Suddenly I felt I want to go. Forgetting about almost Muay Thai, staying in Bangkok, I have decided to buy new ticket going to Calcutta, India. แล้วระหว่างที่อยู่บนเรือเนี่ยเขาก็ได้ยินคนญี่ปุ่นคุยกันบอกหุ้ยเนี่ยเขาเพิ่งไปอินเดียมาไปแล้วก็แบบตกใจมากมีพวกขอทานเข้ามา30-40คนเนี่ยกรูเข้ามาหาเขาแบบตกใจแต่สำหรับเคนซังเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นเนาะเขาอยากจะไปเจอประสบการณ์อันนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผนที่จะมาเรียนมวยไทยที่เมืองไทยแล้วซื้อตั๋วไปกัลกัตตาแทน First time in India visiting, I was so much afraid. Everything was so different. And in the night, very dark. In the night time, I cannot go from outside. But everything was kind of scary. It's not like Thailand. Then one morning, I see one people washing small pan, by the river. I was just looking, and suddenly focus these people washing their metal pot by the river. Then I look, and it was a very, very different way they washed, and very, very different way than Japanese. When I was 20 years, didn't know how to wash dishes. Just like this was washing dishes, I thought. But this man washing one metal pot, all using all the hand, up and down. And I look, and this man looking so enjoyful to clean one pot. Take maybe 10 minutes or 20 minutes. He's only washing. And I see exactly he is so much silent and peaceful it was to me. เขาบอกพอไปถึงอินเดียเนี่ยเขาก็แบบตื่นตาตื่นใจแต่ก็มีความกลัวมองออกไปข้างนอกก็มีแต่ความมืดมันไม่เหมือนเมืองไทยหรือว่าอยู่ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยที่แบบมองออกไปข้างนอกแล้วมันรู้สึกปลอดภัยเขาก็มองไปที่แม่น้ำก็เห็นคนกำลังทำอะไรอยู่เขาพยายามเพ่งมองก็เห็นคนเหมือนกำลังล้างหม้ออยู่ล้างหม้อวิธีการล้างหม้อเนี่ยเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันช่างแตกต่างจากวิธีการล้างจานที่เขาคุ้นชินกับที่ญี่ปุ่นเนาะก็แค่แบบล้างนิดนึงคว่ำก็จบแล้วแต่คนเนี้ยกว่าจะล้างหม้อได้เนี่ยล้วงแล้วล้วงอีกหมุนไปหมุนมาใช้เวลาประมาณ10 นาทีได้กว่าจะล้างหม้อนึงเสร็จแล้วเขาก็แบบรู้สึกแบบโหคนนี้นี่แบบเขาแบบอยู่กับการกระทำของเขาตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความพิเศษแล้วมันรู้สึกแบบมีความสุขมีความเป็นอิสระอยู่ณโมเมนต์นั้น This is the biggest shock at my age, 20 years old.
something was I start to open my mind. This only 15 minutes of seeing these people washing, this break my brain, ideas about life, everything. I have to think. Oh, then I start liking India. Coming, going, coming, going, coming, going. Coming, going, coming, going, coming, going. Finally, I stayed almost 30 years in India. So many things to learn, and I fascinate this country, India. Himalaya, you have Mother River, Ganges, and so many people worshipping from the morning. And for me, it was a kind of heaven. Then one day I was very north India, Himalayan side. I stayed by the Ganga River, and nothing. I just see around, feel very relaxed. I see some foreigner down there enjoying also sunset time. Then I thought, I am far away from Japan now, but I am fine here. When I think like this, something happened on me suddenly. My feeling become very, very extreme. I don't know. Lot of tears coming. I never cried before. Lot of tears. This one moment in the evening, I changed my life. In 1 second, I changed completely. Next morning, I'm so happy to wake up. Never happened to me in my life. Happy. I cannot sleep. 3 o'clock in the morning, I'm already happy. Waking up. My God, what happened to me? I never been happy 20 years. I go out. I stayed in the temple. So I go out and surprised. I see small flower and I am already stuck. Stopping in the morning in front of one flower, again, cry. I go around, I feel very different. I check myself. Maybe I'm become crazy. I check in a many way myself. เขาก็บอกว่าหลังจากที่ได้เห็นคนล้างหม้อเนี่ย10 นาทีเขารู้สึกประทับใจมากเลยเขาก็ชอบอินเดียแล้วก็ไปมาอยู่ที่อินเดียเนี่ยประมาณ30 ปีได้แล้วก็มีเขาก็บอกเขาก็ขึ้นไปฮิมาลายาแม่น้ำคงคาแบบไปหลายๆที่แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาขึ้นไปอยู่แถวฮิมาลายาทางด้านเหนือของอินเดียกำลังมองแม่น้ำคงคาอยู่ช่วงซันเซ็ตก็เห็นพวกแบบต่างชาติมองอยู่ตรงแม่น้ำเขาก็มองไปที่ต่างชาติแล้วเขาบอกฉันเองก็เป็นต่างชาติเหมือนกันเนาะแต่ฉันมีความสุขมีความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้ในฐานะที่เป็นต่างชาติในญี่ปุ่นเป็นต่างชาติในอินเดียอย่างเงี้ยแล้วเขาความรู้สึกมันก็ล้นขึ้นมามากๆเลยเขาก็อธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไรอยู่แล้วเขาก็แบบร้องไห้น้ำตาแตกร้องไงก็ร้องไม่หยุดแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยเขารู้สึกแบบมีความสุขอิ่มเอิบใจมากๆคืนนั้นเขานอนแล้วเขาก็แบบนอนไม่ค่อยนอนหลับแต่ตื่นขึ้นมาตี 3ด้วยความรู้สึกที่แบบมีความสุขมากๆซึ่งเขาไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนเลยนะคะแล้วเขาก็ตอนนั้นเขาพักอยู่ที่วัดหนึ่งเขาตื่นเช้ามาเขาก็เดินทางลงไปที่วัดเขาเจอดอกไม้ดอกหนึ่งเขาก็หยุดแล้วก็มองดอกไม้
แค่ดอกไม้ดอกเดียวที่อยู่ที่พื้นเนี่ยทำให้เขาหยุดมองแล้วเขาก็ร้องไห้อีกเขาก็มีคิดในใจว่าเขาเพี้ยนไปแล้วแบบว่าแปลกหรือเปล่าทำไมอยู่ๆเนี่ยถึงมีอาการแบบนี้ขึ้นมาได้โดโซ Then some days happening in India, I'm happy, and still I am kind of very much awakened. Every minute I can see something different than before, and lot of happiness. Happiness is like a come from water, like water, like this. Happiness. So I have to go somewhere. People don't see me because I cannot control my happiness. So in the town, I cannot be like this too much. So I go hiding mountainside. I jump. So much happy. So much happy. But I didn't do anything. It just happened in 1 second and changed my life. As long as I remember, my mother used to say, "You don't change. Your character never change. We cannot change." So I thought long time I don't change. But I experienced that I changed. เขาบอกช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขามีความรู้สึกอิ่มเอมใจมากมีความสุขมากๆความสุขมันแบบล้นทะลักขึ้นมาเหมือนน้ำท่วมอะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็แบบออกมาจนเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่รอบๆคนทั่วไปไม่ได้เพราะว่าเหมือนคนทั่วไปอาจจะรับเขาไม่ได้หรือว่าอะไรประมาณนั้นเขาก็ออกแยกตัวออกไปอยู่สันโดษไปอยู่ใกล้ๆคนอื่นแต่ระหว่างที่อยู่เนี่ยเขาก็แบบกระโดดโลดเต้นแบบมีความสุขมากเลยแล้วเขาก็มาคิดว่าแบบเฮ้ยใน1 เสี้ยววินาทีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เขาก็ไม่รู้ว่าอะไรทริกเกอร์ให้เขาเปลี่ยนแล้วเขาก็ไปนึกถึงคำที่แม่เขาพูดแม่เขาบอกว่าคนเราอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกซึ่งเขาก็มีความเชื่ออันนั้นว่าคนเรามันเปลี่ยนไม่ได้มาอยู่นานมากแต่ประสบการณ์ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็เห็นแล้วว่าคนเราสามารถจะเปลี่ยนได้ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ว่ามันเป็นสภาวะที่แบบเหมือนตื่นรู้เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนเคลียร์หมดหลังจากนั้นYeah, so many things changed. I can say I was almost 3,000 or 4,000 between high in a village in India and visited many holy places, but no shoes, no this, just sarong and 2 blankets, like a sadhu, like monks, Indian monks. They go everywhere. And I don't feel very cold, no. 4,000 very, very cold, snow place. I'm barefoot and just lungi. I'm okay. I surprised. Why I don't feel cold? So my physical body also changed. And not now, but that time, everywhere I go, people like me. This was never happened before. And I stopped myself thinking, I was not like this. But now I see everywhere I go, people like me. So strange. I don't feel cold anywhere. I'm happy all the time. I don't have anything, but when I think, I need a blanket. Go to more high. Some people give me blanket. You need a blanket. เขาบอกว่าเขาก็ได้ขึ้นไปบนภูเขาสูงของที่อินเดียนะคะประมาณ 3,000-4,000 ระดับสูงไม่รู้เรียกว่าอะไรซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่หนาวแต่เขาก็เท้าเปล่าเดินได้ถ้าใส่สโลงตัวเดียวแล้วก็มี
เหมือนผ้าห่ม2 ผืนห่มขึ้นไปเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าหนาว มันไม่ใช่แค่สภาวะของจิตของเขาที่เปลี่ยนไปร่างกายเขาก็เปลี่ยนไปด้วย ร่างกายเขาไม่ได้รู้สึกร้อนรู้สึกหนาวเขามีแต่ความสุขไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาก็มีความสุข อีกอันหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นก็คือผู้คนรอบๆตัวเนี่ยก็เหมือนรักเขามีจิตใจเมตตาเข้ามาหาเขาก็เดินทางขึ้นเขาอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีผ้าห่มมากำลังคิดว่าโอ๊ยหนาวจังเลยต้องการผ้าห่มสักพักก็จะมีคนเอาผ้าห่มมายื่นให้ มันแปลกมากเลยที่เขาก็ไม่เคยมีคนมาเมตตามารักมาชอบแบบอย่างนี้มาก่อนจนกระทั่งเกิดสภาวะนี้ขึ้นมา And after all, something happened. Sometime I'm come down from Himalaya side to Benares, a very holy place by the Ganga River. One time I was invited in a party of a foreigners group. I sit down and they are playing music. And I was having a very small toy flute. I was playing like this, just to make a noise, you know. And the man beside, he said, "Hey, you are out of tune." I remember, there must be a tune. I was completely forgetting in the music there is a tune, you know, harmony. And then he said, "Your music is completely not so good." Then I asked him, "What you are doing?" "I am flute player for 6 generations," he said, this young man. "My father, grandmother, this generation all played one instrument." So I asked him, "Can I study with you?" ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ลงมาจากชายเขาอย่างเงี้ยนะคะมาลงมาด้านล่างมันเป็น holy place เหมือนพื้นที่มีวัดมีอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็มีปาร์ตี้สำหรับชาวต่างชาติเขาก็เข้าไปจอยด้วยแล้วก็ระหว่างที่นั่งอยู่เนี่ยเขาก็หยิบฟลุตของเล่นขลุ่ยของเล่นมาเป่าเล่นเป่าไปเป่ามาไม่ได้ตั้งใจอะไรแค่ให้มันมีเสียงอะไรออกมาสักหน่อยนึงก็มีคนเดินเข้ามาหาเขาแล้วก็บอกว่าหุ้ยเล่นเพี้ยนมากเลยอ่ะมันไม่ถูกต้องอ่ะแล้วเขาก็เลยถามกลับไปบอกว่าแล้วมันต้องเล่นถูกต้องอะไรยังไงเหรอคุณเป็นใครเหรอผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่เล่นขลุ่ยเนี่ยมาตั้งแบบ6 ยุค 6 สมัยแล้วตั้งแต่แบบทวดไล่ลงมาเขาก็เป็นคนเป่าขลุ่ยเหมือนกันเคนซังก็เลยถามว่างั้นสอนเขาหน่อยได้ไหม So I had some lesson, and I start to know in myself that I am nothing for the music. Then I decide, okay, I want to practice with this teacher. He's much younger than me. And more I study, more I feel that I'm no good. I start to understand ability. Then 1 year, and my feeling of high become very, very, very down. At the same time, I'm best trying from the morning, practice. I want to become good music. And try, lots of frustration, because it's lots of practice. I have to stay in the room, sitting all the time practice. So this practice made me very tired in spiritual way. If I want to become good privately, my spirit don't let me be free. I'm becoming trapped, you know. So my feeling becoming, after 10 months, I'm becoming very low, but still fighting for practice music.
เขาบอกว่าพอเขาได้ไปเรียนแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีทักษะทางด้านการเล่นดนตรีเลยเนาะเล่นเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีพอเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนจิตตกยิ่งเล่นยิ่งเครียดยิ่งเล่นยิ่งเครียดความสุขก็ค่อยๆลดหลั่นลงมาเล่นไป10 เดือนเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้ดีพอเขาก็พยายามจะเค้นตัวเองว่าเฮ้ยมันมีความเครียดเข้ามาว่าเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จความสุขของเขาก็ค่อยๆลดลงมาแต่ว่ามันก็ยังไม่ดิ่งจนสุดนะแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ Then still going practice, becoming my main of the day. I don't pray to God, I don't make yoga, nothing. I just sit and pray or sing, practice. Then year, I just become a normal person again. And I was wondering why happened that time that I become high and not now. And it never happened again. Why? I'm asking myself, why? หลังจากที่ฝึกฝนไปปีต่อปีผ่านไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้ดีพอสำหรับความรู้สึกของเขาเองแล้วเขาก็รู้สึกแย่ลงทางด้านจิตใจนะคะไอ้ความที่รู้สึกว่าตื่นรู้เนี่ยมันหายไปหมดแล้วเขากลายเป็นคนปกติแล้วที่มีความทุกข์ความเศร้าอะไรประมาณนี้เขาก็มาถามตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรทำให้เขาเกิดสภาวะณตอนนั้นและอะไรทำให้เขาต้องมาจมทุกข์อยู่กับณตอนนี้So my life becoming half happy, half wondering what happened that time on me. In one night in India, suddenly changed my life. What happened? 1 year, 2 years, 3 years, 10 years I've been thinking but didn't know. And waiting to happen again. But never happened. And one day, one book arrived from Spain to Thailand, to buy my house. That was a Japanese book that it became one day a movie, this book, that the people who worship the dead body, people when die, Japan, they make a cosmetic and clean everyone and put into the box to send. So this person who clean the dead body, one day saw the lots of light on the dead body, full of light. Then he also suffered, happened like this, like me, same. This man cleaning, experience some dead bodies and light experience, good experience, become happy and like this, and after, never happened like me. And he was researching all the religion book and master's book and Buddhist book, everything he checked. Finally, he discovered in Buddhism in Japan, there is one power come from Buddha, and one power come from yourself. This two-way. So usually I think forget about this Buddha and focus only in me. Why? Why not happen? Why? Many questions. But finally I understand. Okay, that was a God help to me. Buddha helped me. That Buddha sent me the power to wake up. So I wake up. But you know, when you wake up spiritual way,
if little bit wake up, it makes your life very suffering. โอเค แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ตอนนี้เขาอยู่ที่ปายแล้วเขาได้รับหนังสือมาเล่มหนึ่งมาจากมีคนส่งมาให้เขาจากสเปนเป็นหนังสือญี่ปุ่น ที่เอามาทำเป็นหนังด้วยหลังจากนั้นนะคะหนังสืออันเนี้ยพูดถึงคนที่มีสภาวะคล้ายๆเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนเวลามีคนตายแล้วเขาจะต้องมาทำความสะอาดศพแต่งศพก่อนที่จะเอาเข้าโรงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็ทำความสะอาดศพทำแล้วแต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขามีความรู้สึกเหมือนว่าแบบมันมีพลังชีวิตแสงแห่งชีวิตอะไรเนี่ยออกมาจากศพเขาก็เกิดสภาวะคล้ายๆกันที่เหมือนสภาวะตื่นรู้แต่สภาวะนั้นมันก็หายไปเขาก็พยายามค้นหาเหมือนเคนซังเลยว่าค้นหาว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นแล้วทำไมมันถึงหายไปได้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองส่วน2มิติที่เกี่ยวข้องด้วยมิติหนึ่งคือมาจากเบื้องบนเป็นพุทธะเป็นพลังงานจากเบื้องบนจากพุทธะกับอีกอันนึงเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของเราเองถ้าเผื่อ2อันนั้นไม่จูนติดกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าพอคนเราเนี่ยเริ่มตื่นรู้ได้สักประมาณนึงเนี่ยแต่ว่ามันยังรู้ได้ไม่มากพอมันจะรู้สึกถึงความทุกข์ออกมาก่อน So I was believing that to enlightened, you need lots of effort. I was thinking so. But like me, experience little bit about cosmic experience. That is not much, only little. When you have understand little bit of special spirituality in this society, how to make your life is very difficult. Many people become like artists. But look, all the artists are very poor, hungry. Not every artist is happy. Very difficult. Only some of them become safe. But almost many musicians, many photographers, all the artists, they're not so much rich, very difficult. And they need lots of help. And my case was like this. Only understand a little bit about the cosmic experience. I am no more possible to live in a society. Everything become too much violence. I don't find my way. I don't have job. Because this job, I don't like it. This job, I don't like it. Because it's only not for destroy the world, you know. So I cannot find a job. And many of them who awaken little bit, the same happening. They are not free to do any kind of job, you know, in this society. Then I decided, okay, I'm happy, but what to do? What to do? So I have decided, no make money. But what to do? I do what I really want to do. That is a strong promise to me. I do what I want to do, and I feel happy. So that was a decision that I don't do anything else. That something I feel good, I do. Okay. Then also I realized practice meditation. That was believing. I was believing many years. India, in Japan, and everywhere I was trying to meditate. Very difficult to meditate. Yeah? 5 minutes already you give up. On the legs, this very uncomfortable. This, but still I was forcing to do.
But since this experience in India happened, I gave up everything. Okay, to experience the spiritually high, you don't need to meditate anything. You don't need to do anything. Because some Buddha power is trying to help you always, help you. So only you have to focus that I want to experience. I am already this experience needed. Only this. You don't need to meditate to 10 years, 20 years. You look in this world, how many people are meditating? So many monks, so many spiritual people. Who enlightened? Only few people. But still, many people have an experience of cosmic experience, just doing nothing. すみませんちょっとเขาก็บอกว่าถ้าเผื่อเราได้รับพลังงานแต่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นกึ่งพลังงานจักรวาลเนาะสภาวะที่เขาได้เนี่ยถ้าเผื่อเราได้รับมันยังไม่มากพอเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอิ่มเอมอยู่ประมาณนึงแต่ว่ามันจะเกิดความยากลำบากเพราะเราได้รู้สึกถึงความพิเศษอะไรบางอย่างแต่เราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้หางานได้เพราะว่ามันเป็นอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่งอะที่แบบศิลปินบางคนก็จะมีสภาวะประมาณอย่างนี้คือต้องทำอะไรด้วยตัวเองแต่ว่ามันอยู่ในสังคมยากคนไม่เข้าใจจะทำเป็นอาชีพก็ยากสังเกตได้ว่าศิลปินหลายๆคนก็จะไม่ได้ทำเงินได้เยอะอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเขาก็มานั่งคิดว่าแบบแล้วยังไงดีเขาควรจะต้องไปหางานอะไรทำให้เขาอยู่ในสังคมได้ไปมาเขามานั่งคิดไปคิดมาเขาก็คิดว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเขาก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำเท่านั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาคิดเอาไว้เพราะเขาก็มานึกย้อนกลับไปว่าตอนที่อยู่อินเดียเนี่ยนั่งสมาธินั่งเปล่านั่งนู่นนี่นั่นพยายามแล้วพยายามอีกใช้เวลาหลายชั่วโมงหลายปีหลายวันก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่พอไอ้ช่วงที่มันไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยเขาก็เกิดสภาวะตื่นรู้ขึ้นมาเขาก็คิดว่าเขาทำอย่างนั้นบ้างดีกว่าคือไม่ต้องไปฝืนมันไม่ต้องไปพยายามมันปล่อยให้สิ่งเบื้องบนโดนบันดาลใจให้สิ่งที่จะเกิดกับเราเกิดขึ้นมาเอง So only possible to focus in my case was forgive, forgive. I think in the moment when I experience cosmic experience, this without thinking, without making effort, I think I forgave everything in 1 second. I was feeling feeling happy to see people in India. Then my experience happened, and this moment I only things to remember was this moment something happened. I forgave everything, my life and everything. I think this was a kind of not in my brain, but all this forgiveness suddenly came to me, and I just catched. Now I forgave everything. My mother, father, family, my young time, my no good thinking, this. Then I become free, I think. Only that. I don't need to meditate anymore. Nothing. Just forgive. That was the cause of my beginning of happiness. So only one thing happened, and it changed my life completely. Only 1 second. So I hope you don't focus about sitting and make effort meditating. Meditating, no, just wishing to forgive. Forgive. If you don't like this, forgive. If you don't like that, you forgive deeply. Automatically comes a big experience, I think.
That's not so difficult, I think. And everyone has to experience this. I don't know how it's called, but this makes you very much sure power of the life. You are already confident after one second experience. So this is my message only. I can tell you. I don't know if you understand, but thank you very much. โอเคเขาบอกว่าอันนึงเนี่ยที่เขาเชื่อแล้วมันเกิดขึ้นกับเขาเองเขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้ตั้งใจหรือว่าพยายามอะไรเลยแต่ความรู้สึกที่เป็นการแบบรู้สึกให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นตัวเขาเองในอดีตคนรอบข้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้อภัยพอมันเกิดการยอมรับการให้อภัยไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกเขาถูกปลดปล่อยเลยรู้สึกถึงความอิสระในแบบ1 เสี้ยววินาทีเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบโล่งใจขึ้นมาเลยแล้วคิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าเรารู้จักที่จะบอกว่าฉันให้อภัยเราก็จะไม่ยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็จะเป็นอิสระแล้วก็มีความสุขได้อันเนี้ยเป็นข้อความเป็นสารที่เขาอยากจะให้แชร์กับพวกเราในวันนี้ค่ะ Yeah, and one thing in South Japan we have island called Yaku Island, very south of Japan. Small island, but there is almost 3,000 big mountain in small island. And in this island, Yaku Island, we have 7,000 years old juniper tree living. 7,000 juniper tree. And many thousand juniper tree, younger 2,000, 3,000 are very normal in this island. And one day, piece of this tree, my friend cut and show me the surface of cut. There is always 1 year, next year's mark. When I see this on the tree, I understand, okay, one life, a next growing life, I can see so many things on the tree. That's the age of tree. So when you have age, you understand the age capacity life perfectly. You don't need to make any effort. Your life experience is concentrated in you. So age is a very respectable teacher, I think. They teach you. And any question, they will answer you. That is in you. If you only have to listen. So, as a tree, human is the same. No need to make so much effort. Just live good and thinking about normal things. Okay, I think that was when I become now 78 years old. Very recently, I understand this secret. Oh, life was not so much difficult than I thought. Young time I was so much struggle because I was seeing life very difficult. Really, everything was too much difficult. But as I become an old man, now I can say this life energy is always with you and teaching you. No problem. Very easy. Let's make it easy life. Thank you very much. That's my life story. โอเค Thank you.
เรื่องสุดท้ายเขาบอกว่ามันมีเกาะอยู่ที่ทางใต้ของญี่ปุ่นชื่อเกาะยาคุนะคะ อันเนี้ยภูเขามันก็จะมีภูเขาสูงๆเลยแบบ3,000 กว่าเมตรอะไรอย่างเงี้ย บนภูเขาก็จะมีต้นไม้ต้นสน อายุแบบ 7,000 ปีเลย เพราะฉะนั้นต้นมันจะใหญ่มากแล้ววันหนึ่งเนี่ยเพื่อนเขาก็ตัดต้นไม้แล้วก็เอาไอ้ตัวท่อนไม้เนี่ยให้เขาดูเขาก็เห็นวงปีมีวง2 วง 3 วงแบบเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของเราเนี่ยอายุของเราเนี่ยมันก็อยู่แค่นี้เองเนาะมันก็คอนเทนอยู่ในไอ้เนี่ยต้นไม้รากไม้อะไรเนี่ยมันก็เหมือนคนเราทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว อย่าไปเสาะหาคำถามคำตอบจากภายนอกบางทีสิ่งที่เราอยากจะรู้มันอยู่ประสบการณ์มันอยู่ของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่าไปคิดมากถามคำถามง่ายๆกับตัวเองแล้วความรู้ความรู้สึกคำตอบมันก็จะเกิดขึ้นกับเราเอง ชีวิตเขาจนตอนนี้เขาอายุ78 ปีเขาก็เพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานมานี้แหละว่าการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องพยายามไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องคิดว่าชีวิตมันยากเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตของเราเองก็จะตอบเราเองว่าชีวิตเราควรจะเป็นแบบไหนประมาณนั้นค่ะ Thank you very much Thank you very Ken much. Sang Thank you very much. beautiful Would you play the foot for us for one song just one song Yeah, why not? yeah okay Why not? 20 years ago, I came to Pai from India. India becoming 20 years ago very much noisy for me, no privacy. So I came to Pai, and it was a kind of heaven. Oh, lots of nature and lots of privacy. So people with a friend wandering many years in India. We had some groups, Japanese, our friend, 10 years, 20 years wandering in India. I'm also. So we all together got a meeting. Then I said, I am tired about wandering all the time. Why not we don't make one big house? And anytime we can be here, there. Then we decided to make a community in Pai. That's called Moon Village. And people call Japanese village. We had 5 families and a very big 2 rivers and farming. And this time I made first time my home. No money. What to do? So with the earth and bamboo, I made a very beautiful house. Took me 3 years to make. Many people come and stay and help me. And this time I come from India, starting making my house. My body is very skinny. Never worked hard. In many years I was sitting only and play music in India. I was skinny, no power. Start making house. Then become this hand, no more musician. I move. This is not the hand of a monthly player. 1 year, 2 years, 3 years, only this making house, my house. Very happy, you know. And no forget about the music. So much happy to make my own house. My God. Then took me 3 years after, I am becoming no musician anymore. I don't find so much joy about music because making a house and talking with the people was more fun to me. So slowly music going away. Music going away. So now, actually I cannot play. But he said, oh, bring your instrument, play here. We have a great musician. So I have to do something. You know? That's excuse me if
My sound is very bad. Please excuse me. His your name? อภิ Now Let she translate อันนี้ เขาบอกว่าเขาย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย 20 ปีที่แล้ว ตอนที่มาเนี่ยเขาก็คุยกับเพื่อนญี่ปุ่นที่เหมือนเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็มีคอมมูนิตี้เล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยน่าจะมีที่อยู่ที่อย่างสมมุติอยู่ที่อินเดียที่หนึ่งอยู่ที่เมืองไทยที่หนึ่งแล้วก็แบบมีคนย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ เป็นคอมมูนิตี้เล็กๆเขาก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างบ้านอยู่ที่ปายชื่อว่า Moon Village เขาก็เริ่มสร้างบ้านด้วยมือของเขาเองเลย แล้วก็มีคนจากในหมู่บ้านมาช่วย เขาก็บอกว่าจากมือของผู้เล่นขลุ่ย คนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนนั่งเล่นขลุ่ยทั้งวี่ทั้งวันจนกระทั่งต้องมาสร้างบ้านเองเลื่อยไม้ตอกไม้นู่นนี่นั่นมือเขาก็แข็ง เขาก็ไม่ใช่นักดนตรีต่อไปละก็เหมือนอารมณ์แก้ตัวว่าถ้าเขาเล่นไม่ดีก็อย่าว่ากันนะ แล้วเขาบอกว่านะตอนนี้เขามีความสุขกับการสร้างบ้าน แล้วก็พูดคุยกับคนที่มาหาเขาที่บ้านมากกว่าการเล่นดนตรีแล้ว so ผมว่าเขาแค่แก้ตัว อันนี้ที่ผมอยากให้เขามาเป่า คือว่าเขาเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจผม เพราะว่าทุกเช้าเนี่ยเขาจะขึ้นไปเป่าบนน้ำพุร้อนเนาะที่ผมทักเขาอะแล้วเขาบอกว่าโดนเวทอะเขาหายไปขึ้นไปบนภูเขา แล้วเขาจะเป่าคุยเนี่ย ผมว่าเขาต้องการจะสื่อสารกับอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่มนุษย์เนาะเขาขึ้นไปคนเดียวบนภูเขา แล้วเขาจะเป่าทุกเช้า ตอนเขาลงมาผมก็เลยคุยกับเขาว่า สิ่งที่เขาพูดคืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายเหมือนในหนังเนาะก็เดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ แต่ในที่เขาพูดเมื่อกี้ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้เป่าเพราะ แต่ผมประทับใจในสิ่งที่วันนั้นที่เห็นก็เลยอยากให้เขามาเป่าแค่นั้นเองเพราะว่าผมรู้สึกมันอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศที่มันอบอุ่นเนาะมันอยู่บนน้ำพุร้อนแล้วก็มีแต่หมอกแล้วเขาก็เป่า
powerful storage. Thank you so much. Thank We you very just much. had a อภิอภิ uh, ขอบคุณมาก okay, just to make 5 minutes ago meeting, so Yeah. no good music. Yeah, sorry. Thank you very much. so มีใครอยากจะถามอะไรไหมหรือว่าจะพักเลย May someone want to ask something with Ken Sang or just take a break or we can talk later with you if someone want to ask you so now we take a break 20 minutes and come back and Lonin family will play the music นะครับก็โทษที ก็ขอบคุณที่มาแล้วก็เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรก็คุยกับเคนซังที่หลังเนาะอยากให้พวกเราไปดื่มไปกินของเตรียมมานะครับต้องขอบคุณอาจารย์สิริพันธ์แล้วก็คุณแพนด้าที่ช่วยทำอาหารช่วยกันไปกินแล้ว20 นาทีกลับมาจะมีดนตรีคล้ายๆ perform art sound ของครอบครัวโลนินนะครับเชิญครับหรือใครจะคุยกับเคนซังก็ยินดี thank you นะ thank you very much ก็ขอบคุณโลเลแพรโลนินโลมันนินจาแล้วก็ผลงานของเขาอยู่ตรงนี้นะครับรูปปั้นฟันคุดแล้วก็สมุดภาพของครอบครัวถ่ายโดยแพรแล้วก็เพนติ้งของน้องโรมันกับนินจาจะบอกว่าผมรู้สึกประทับใจอย่างมากที่เจอบทสัมภาษณ์ของเขาแล้วก็ทำให้ผมตระหนักว่าสุนทรียศาสตร์ของการดำรงอยู่เนี่ยมันจะขาดความรักในครอบครัวไปไม่ได้เลยแล้วผมว่ามันเริ่มต้นจากครอบครัวแล้วมันส่งผลให้พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงก็จากครอบครัวแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นผมก็โตก็คิดต่อไปแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็จะมีศิลปินที่พูดเรื่องสังคมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะขัดแย้งกับความคิดของระบบอะไรเงี้ยแล้วผมก็มาเจอพวกกาวิตี้เนาะแต่ผมก็เลือกโจ้เป็นตัวแทนแต่ก็มีอเล็กกับมือบอลที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่างานกาวิตี้มันเป็นยังไงแล้วก็เป็นเรื่องของการแสดงออกอาจจะไม่คลองกับกฎระเบียบแต่เจตนาหรือความมุ่งหมายหรือเสรีภาพมันค่อนข้างจะครีเอทีฟผมก็ศึกษาแล้วก็เอามารวมกันก็อยากให้เห็นว่าการดำรงอยู่เนี่ยสุนทรียศาสตร์หรือคุณค่าของการดำรงอยู่เนี่ยมันปราศจากความรักความเมตตาและก็การแบ่งปันหรือว่าการค้นหาสัจจะภายในตัวเราหรือธรรมชาติแบบเคนซังเนี่ยทำให้ผมเห็น3 เลเยอร์นี้เนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังเดี๋ยวหลังจากนี้จะเปิดให้ดูเนาะแล้วใครที่มาช้าก็นั่งดูได้เนาะก็หนังมันจะพูดค่อนข้างจะครบทุกอย่างแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรก็ขอให้เริ่มเลยก็ขอบคุณมากครับ
จะทำทุกอย่าง จะทำทุกทางมันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่าจะเป็นเช่นไรแม้เธอจะมีใครไม่สนใจแม้ความจริงจะเป็นเช่นไรว่ามีเธออยู่ในใจจะทำทุกอย่างมันได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉันแต่เราถึงรู้จักแค่มองด้วยสายตามันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่าจะเป็นเช่นไร ขอบคุณครับจบการแสดงแล้วครับ เอาอีกอยากฟังคุณแม่ร้องเพลงอ่ะคุณแม่จะโชว์เพลงหนึ่งแฮปปี้แบนด์นักร้องนำวงแฮปปี้แบนด์เอาตบมือหน่อยใครอยากฟัง คือต้องเล่าก่อนว่าเมื่อประมาณปี2009สมัยนั้นคือเราได้ตั้งวงดนตรีขึ้นมาวงหนึ่งชื่อว่าวง Happy Band ซึ่งวง Happy Band เนี่ยก็ตอนนั้นผมกับแพรเราเพิ่งเริ่มรู้จักกันแล้วเราก็สร้างวงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเล่นกีตาร์แล้วเป้าหมายของเราเนี่ยจริงๆตอนแรกเราตั้งใจที่จะเป็นวงดนตรีเพื่อถ่ายวิดีโอเป็นสตอรี่เกี่ยวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับคนที่พยายามจะเล่นดนตรีซึ่งแพรก็เคยเล่นเปียโนมาแต่ก็เป็นเปียโนแบบคลาสสิกเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราอยากทำสารคดีอันนี้ขึ้นมาแบบเมคขึ้นมาเป็นวงปลอมๆขึ้นมาแล้วก็เราก็ได้ลองไปซ้อมกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำวิดีโอออกมาแล้วปรากฏว่าคุณเต๋อนวพลเห็นแล้วก็เลยแบบไปจัดงานที่CDC แล้วก็เชิญวง Happy Band ไปซึ่งเรายังไม่ได้แบบแพรขึ้นมาแล้วช่วยเล่าหน่อย เผื่อจะได้กระจ่างขึ้นนี่เหรอฮัลโหลอ๋อจริงๆแล้ว Happy Band ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นวงดนตรีจริงๆค่ะมันเป็นการทำวิดีโออาร์ตอันหนึ่งที่เราทำเป็นว่าเราเป็นวงดนตรีแล้วก็ทำเป็นวิดีโออาร์ตขึ้นมาแต่ว่าเต๋อเขาคิดว่าเป็นวงจริงๆเขาเลยเชิญไปเล่นแล้วพอเราได้รับคำเชิญพักก็บอกว่าก็ไปเล่นก็ได้ก็เล่นแบบที่เราเล่นเลยแล้วมันก็เลยกลายเป็นเล่นไปทั้งหมด50 ครั้งแล้วเราเพลงเราก็แต่งขึ้นมาเองใช่แล้วก็มีเพลงเคยมาเล่นที่เชียงใหม่ด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบไปเล่นที่สิงคโปร์แล้วก็ไปเล่นหลายที่มากไต้หวันแล้วก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตแฟตทีเชิร์ตแล้วก็เป็นวงเปิดให้วงดนตรีแบบอัลเทอร์เนทีฟแล้วก็ไปเล่นเป็นวงเปิดให้วง The Rex คือจากวงดนตรีที่ปลอมๆนะฮะแต่ว่าแล้วก็จริงๆแล้วพาเล่นกีตาร์ไม่เป็นแต่ว่าพาต้องเล่นกีตาร์ทุกเพลงใน Happy Band คือผมก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่าในเรื่องดนตรีเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียนดนตรีมาแต่ว่าเราก็ฝึกไปเรื่อยๆไงแต่เราคิดว่าจริงๆวงดนตรีมันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีเพลงขึ้นมานะแล้วพร้อมที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยคือใช่แล้วก็ตอนนั้นมันคือแบบถ้าเพลงไหนที่พี่โดเลไม่เล่นเบสพาต้องไปเล่นเบสเพลงนั้นซึ่งพาก็เล่นเบสไม่เป็นแต่ว่าพาต้องเล่นให้พี่โรเลใช่คือเขาเล่นสมมติว่าต้องเล่นเบสเพลงนั้นเขาจะเล่นได้
เรียกว่า เล่นได้เพลงเดียวอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรา แต่ เล่น ไม่ ได้ มี เพ ใคร ลงเดียว รู้เพราะว่าเล่นได้ดีมากในเพลงนั้น รวมไปถึงเวลาเล่นกีตาร์นะแล้วก็เล่นได้เพลงนั้นเพลงเดียวเหมือนกัน ใช่แล้วก็ ใช่ พี่เลยบอกว่าเพลงนี้ต้องการเนื้อร้องแพทแต่งหน่อยแพทก็แต่งด้วย แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วคิดว่าถ้าใครอยากทำวงดนตรีนะในความเชื่อของเรานะไม่ต้องไปกลัวอะไร ใช่คือเขาจะบอกว่าถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นนักดนตรีเราก็จะเป็นนักดนตรีอะเขาก็บอกว่าแพทแต่งมาเลย เดี๋ยวเราเล่นแพทก็แต่งมาเลย10 บรรทัด แล้วเขาก็เล่นแล้วก็เป็นเพลงอย่างนั้นค่ะ แล้วก็คือผมคิดว่าเครื่องดนตรีมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียง เพราะฉะนั้นหน้าที่มันคือเราก็ต้องการแค่แบบสร้างอารมณ์ของมัน เช่นแบบว่า มันก็จะดูแบบรู้สึกน่ากลัวนิดนึงนะตืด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 เราจะเติมเสียงแบบ I know I know I know ฉันรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ Oh I know I know Oh อย่างเงี้ยพอมันเป็นกรุ๊ปเป็นชุดมันก็จะกลายเป็นเพลงได้อันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะเราก็ทำมาตลอด ใช่แล้วก็มันเหมือนตอนนั้นเรามีความเข้าใจว่าในการเล่นมาตลอด50 ครั้งอ่ะเราเข้าใจว่าดนตรีอ่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นสากลมากดนตรีเป็นของทุกคน แล้วก็เราสามารถที่จะ create ดนตรีได้ถึงเราจะไม่เคยเล่นดนตรีก็ตามใช่ ก็ ไหม ถ้าเป็นหลักการแบบเล่นเบสที่ผมเล่นเมื่อกี้จริงแล้วก็ไม่ค่อยเล่นอยู่ที่บ้าน แต่ว่าถ้าจะเล่นแบบสมมติเราจับมาแบบเราจับชินๆนะแล้วก็เติมเสียงเข้าไปเงี้ยมันก็พอเป็นกรุ๊ปเป็นชุดใช่ไหมมีกลองมามีเสียงกีตาร์มามีเครื่องเป่ามามันก็จะกลายเป็นกรุ๊ปเป็นดนตรีได้ อย่างเมื่อกี้ที่เขาเล่นกับโรมันนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเพลงที่เราเคยคิดมาก่อน แต่ว่ามันเป็นการคุยกันมันเป็น conversation ระหว่างพ่อกับลูกด้วยเสียงคือเราจะทำแบบนั้นที่บ้านกันบ่อยๆคือบางทีพ่อเขาก็เล่นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วโรมันเขาก็เดินมาแล้วก็คุยกับพ่อเขาแบบไม่มีคำพูดอะเป็นแบบนั้น ก็จริงๆแล้วเราก็เลยคิดว่าบางทีนะคือปล่อยให้มันโมเมนต์มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างวันเนี้ยเราแค่คุยว่าเดี๋ยวเราจะเล่นแบบพ่อจะเล่นเบสก่อนใช่ไหมเดี๋ยวโรมันแจมกับพ่อแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเล่นยังไงแต่เราคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตอนที่มันยังไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะพอมันเกิดขึ้นมันก็เป็นหลักฐานใช่ไหมแล้วหลักฐานนั้นนะมันสามารถต่อยอดไปได้นะแต่ก็มีเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่ทุกคนอาจจะรู้จักนะเพลงของสครับทุกอย่าง อ๋อเพลงเมื่อกี้นี้แต่ว่าพวกเราก็ร้องไม่จบนะคะ ถ้าไม่มีเนื้อ โอเคฮะ Happy Band เนาะ คือ เพราะว่ามีลูกค่ะ เราก็เลยไปเล่นกับลูกแทนก่อน15 ปีได้แล้ว แต่เมื่อวานนี้ไปบ้านของพี่จังแล้วก็ได้เหมือนกับแบบ แล้วพี่จังก็บอกว่าแพทตีกลองให้หน่อยแบบคือคนเหล่านี้เขาชอบคิดว่าแพททำได้ทุกอย่าง แต่ว่าแพทก็ทำได้นะ ใช่เมื่อวานนี้เราก็ได้อัดวิดีโอไว้ตอนที่เราเล่นเนอะ ใช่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  แล้วก็ตอนแรกอ่ะผมกับโรมันเราจะเล่นเพลง Stand By Me แต่ว่าเราแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะโรมันก็ตีคอร์ดเพลงทุกอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบวันนี้เราเล่นทุกอย่างแล้วกันนะ จริงๆเพลงทุกอย่างนี้เรายังไม่เคยได้ยินโรมันเล่นเลยนะคะเขาเพิ่งเล่นแบบครั้งแรกเมื่อคืนนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่แพรพูดไปก็คือเหมือนกับร้องเพลงไปแล้วพี่คามินเมื่อกี้ จำเนื้อไม่ได้ ไปฟังใน YouTube ย้อนหลังได้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ นะคะ ดีครับพี่คามินมากล่าวอะไรหน่อยไหมฮะ โรมันกับมินจะพูดนิดนึงไม่ได้พูดอะไรก็ได้ความรู้สึกที่มาหรือได้ร่วมงานนี้ อยากจะแชร์อะไรให้กับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ขอบคุณมากครับที่ผมได้มาที่นี่นะครับ แล้วก็ความจริงแล้วเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นที่ที่ผมชอบมากมากเลยครับ ก็พอมาที่นี่ก็รู้สึกว่ามันธรรมชาติมากเลยครับก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนมานะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาครับ
ชอบเชียงใหม่ไหมครับ ชอบ ชอบตรงไหนครับ ข้ามคำถามนี้ ชอบลุงคามินไหมครับ ลุงคามินอยู่ไหนในห้องนี้ ข้างบน อันนี้ตอบไปแล้วนะ